เกือบเป็นเทศกาลนั้นเฮ้ยไม่ใจผมบอกว่า
ขายได้หลายวันแล้วรู้สึกแค่2 วันเองกระดาษข้าวรวมเหรอคะข้าวรวมปะข้าวปิดจำ2 กล่องเลยเหรอ เวลาลูกชายก็มาซื้อเอาเดินไปเลยขายมืดแล้วมามืดหมดไปแล้ว แล้วก็เอาแซลมอนอีกคนนะขายซื้อเองแล้วก็จะเปิดตัวใหญ่จ้ะที่ใช้กับกับคุณจ้ะ นี่กระบะตัวใหญ่ ดีตัวใหญ่ อ้วนมัน ลุงเลิกขายกี่ทุ่มเนี่ยทุ่มเป็นไง ขอบคุณนะคะ เอาไปแล้วนะมะพร้าวด้วยนะไม่ลืมเอาไปทำปุ๋ย ทั้งหมดกี่ทุ่มลูก ประมาณพวกหนูก็อยากขายแล้วมันคนหมดเดียวมันพุ่ม อ๋อนะวันนั้นก็ไปที่ร้านกลับมา2 ทุ่มแหมเรียกเลยไม่มีใครขาย กลับบ้านนะต้องไปล้างของเลยกลับบ้าน อ๋อกลับบ้านไปล้างของนะล้างของ เอาแซลมอนกลับบ้านกล่องนะกล่องนึงเนี่ยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะลูก ได้เท่าไหร่ระดับ65ค่ะ